สวัสดีจ้ามาพอกับสาวสวยเลยจ้าวันนี้ได้ตำปูม้าจ้ะตำปูม้าสุกจ้ะมาด้วยจ้ามาแซ่บๆน้ำกันน้ำลายแตกจ้ะน้ำนัวมากเลยจ้ะปูม้าสุกจ้ะหาแนวมาห้องก่อนน้ำย่อยตำแบบซุปก็แซ่บด้วยนะแซ่บมากผักกระเด็นผักสลัดด้วยจ้ะสุกแล้วมันกินได้เบิดผักกาดขาวใส่น้ำใหม่นะกินยากแต่ก็อยากกินปูสดเอามาหนึ่งเนื้อมันหอมแซ่บมากน้ำเขาในเนื้อปูไปแล้วแซ่บเลย
อยากลองแบบสดอยู่จ้ะสายบัว สั่งแบบตำป่าทะเลเอาแต่ปูมาตำปลาทะเลก็ได้ตำปูมาก็ได้หน่อยแห้งแซ่บอีหลีจังมาเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่รับชมจนจบมาคลิปนี้ก็สู่ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวซูนะจ้าพ่อกันไม่คลิปหน้าค่ะ